ดูน้องแมวค่ะน้องแมววันนี้ไม่ธรรมดาอย่างแน่นอนนะคะเพราะว่าเป็นน้องแมวพิการค่ะน้องแมวพิการขาหลังไม่มีค่ะน้องดูน่าสงสารใช่ไหมแต่สำหรับป้าพาดูแล้วน้องน่ารักมากอยากจะแนะนำตัวน้องให้รู้จักเนาะก็เดี๋ยวจะไปดูกันว่าน้องอ่ะมีลักษณะยังไงสีอะไรแล้วก็ขาเขาเป็นยังไงแล้วเขาชื่ออะไรค่ะแล้วก็จะถ่ายแม่เขาให้ดูเบาๆด้วยนะแม่เขาก็จะเป็นตัวสีขาวเป็นรุ่นเดียวกันกับเป็นญาติกันกับนมคุงนะคะแต่ว่าไม่เหมือนนมคุงเลยนะมันคนละล็อตคนละคลองแล้วคนละพ่อนะมันก็จะเป็นประมาณนั้นเนาะไปค่ะถ้าใครอยากดูแล้วเนาะจะน่ารักขนาดไหนขอคนละหนึ่งไลค์ตามดูกันเลยค่ะนี่นะคะทุกคนดูซะก่อนว่าน้องน่ารักแค่ไหนน้องวิ่งเร็วด้วยนะคะเดี๋ยวจะให้ดูน้องชัดๆเนาะหันมาหน่อยก่อนว้ายนายตาดูน้อยนายดูขาหนูน้อยอ้าวน่ารักจังเลยมาชอบเล่นเหรอลูกโอ้น่ารักต้องมองหน้าด้วยมองหน้าด้วยนะคะดูน้องน่ารักมากเลยค่ะทุกคนดูขาน้อยๆไหนดูสิหนูมีช้ำขาเหรอหนูจะไปไหนหนูมีช้ำขาเหรอคะหนูมีช้ำขาเหรอคะผมเป็นผู้ชายนะคะทุกคนดูหน่อยขอดูไข่หน่อยนะว้ายมีไข่น้อยด้วยมองตามมองตามมองตามดูให้เขาชื่ออะไรคะพี่เสือสามขาเสือสามขาเฮ้ยโอ้ชื่อน่ารักอ่ะชื่อน่ารักมากเลยเขาก็โดดขึ้นต้นไม้ได้ด้วยเหรอได้วิ่งเร็วมากวิ่งเร็วมากเขี่ยเก่งกว่าพี่ลิชี่นะเนี่ยพี่ลิชี่มีสี่ขาครบตึ้งๆวิ่งเร็วนะพี่ลิชี่วิ่งเร็วนะดูตรงนี้นะคะเขาขุดไปนี่ขุดมาตั้งแต่เกิดเลยใช่ไหมบริษัทไม่ๆเขาเป็นเผลอแล้วก็หลุดไปเลยอ๋อเหรอตอนแรกก็มาสีเป็นแผลแล้วก็หลุดเอาง่ายๆเลยว่าเนาะยังเด็กอะเนาะบางทีกระดูกอ่อนอย่างเงี้ยเป็นตั้งแต่เล็กๆหลุดออกมาเลยอะดูสิคะไม่มีขาอีกข้างจริงๆจะสภาพแบบนั้นเสือสามขาเสือสามขาน่ารักจังเลยน้องน่ารักมากเลยค่ะทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้น้องด้วยเนาะนี่สามขาก็น่ารักอะนี่ประมาณเดือน2เดือนไหม2เดือนได้นะเดี๋ยวถ้าอยากให้ป้าพามาอัปเดตน้องอีกนะสามารถคอมเมนต์ได้เลยเนาะให้ทุกคนรู้จักเนาะน้องเสือสามขาค่ะชื่อของเขานะคะสายยาเขาค่ะน่ารักจังเลยเล่นอันนี้ก็น่ารักเขาจะเป็นยังไงนะเขาน่ารักหมดเลยอะน่ารักหมดเลยน่ารักหมดเลยหลานเอาใบมะพร้าวเอาใบมะพร้าวมาถักๆแล้วเล่นมะนาวว้าวดมผ้ามีกลิ่นจิ๋วเปล่าฮะไปแล้วนะคะทุกคนเดี๋ยวมาถ่ายให้ดูใหม่เนาะไปแล้วค่ะบ๊ายบายจุ๊บๆกันจุ๊บกันจุ๊บใช่ลมพุงก็คอเป็นแผลเหมือนกันถ้าทำไมอ่ะเป็นคอเป็นแผลเหมือนกันเลยอ่ะไม่รู้ว่าไงต้องอุ้มออกจากตะกร้าไหมค่ะอุ้มค่ะอุ้มชิขาวตาฟ้ามดุ3.6 กิโลดูที่หนักคอเก๋งหมดเลยเป็นแมวกะทิเลยลูกสาวมีใช่ไหมเหรอจะให้ใครก็แมวหนูแล้วแม่น้องหนูแล้วแม่